อร์ล็อกหุ้นได้รับแฟ้มคดีใหม่เกี่ยวกับหุ้น CPO ที่กำไรโตแต่ราคาหุ้นยังนิ่งเบื้องหลังร้านสะดวกซื้อยักษ์ใหญ่เซเว่นอีเลฟเว่นที่กระจายกว่า 15,000 สาขาทั่วประเทศเราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตลาดค้าปลีกเบอร์หนึ่งของไทยงบดีแต่ราคาหุ้นยังนิ่งจะเป็นสัญญาณเตือนระยะยาวหรือโอกาสทองสำหรับการเก็บของถูกกันแน่เทรดแมนแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นสำเร็จรูปให้คุณรู้ทุกจุดซื้อถือและขายใช้งานเทรดแมนได้แล้วที่เว็บไซต์ www.tradman.in.th พบกับสืบสต็อกเชอร์ล็อกหุ้น CPO เป็นผู้นำในธุรกิจร้านสะดวกซื้อภายใต้แบรนด์เซเว่นอีเลฟเว่นที่สามารถขยายสาขาได้ตามเป้าหมายปีละประมาณ700สาขาจนล่าสุดมีสาขาทั้งหมดถึง 15,595 สาขานอกจากธุรกิจร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจหลักแล้วภายหลังการปรับโครงสร้างการถือหุ้นในเครือ CPO ก็ยังคงถือหุ้นใหญ่เกือบ 60% ในหุ้น CPX ในช่วง2ปีแรกที่เกิดวิกฤตโควิด -19 CPO โดนผลกระทบค่อนข้างหนักทั้งจากมาตรการปิดเมืองและกำลังซื้อที่ลดลงทำให้การเติบโตยอดขายของสาขาเดิมหดตัวก่อนจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้ในปี 65 และฟื้นตัวต่อเนื่องจนถึงปีนี้ล่าสุดงบครึ่งแรกของปีนี้ทำกำไรได้ถึง 14,000 กว่าล้านบาทสาเหตุหลักมาจากการเปิดสาขาใหม่ต่อเนื่องจึงช่วยหนุนรายได้รวมอีกทั้งการปรับสัดส่วนสินค้าไปยังกลุ่มอาหารพร้อมทานที่มีกำไรสูงขึ้นควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายได้มีประสิทธิภาพจึงทำให้กำไรเติบโตโดดเด่นแม้สภาพเศรษฐกิจอย่างท้าทายแม้ภาพรวมงบครึ่งแรกของปีนี้จะออกมาดีเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ราคาหุ้น CPO ยังแลกขาดเมื่อเทียบกับเซ็ตเนื่องจากนักลงทุนมองว่ากำไรแม้โตแต่โตไม่หวือหวาพอที่จะ justify premium valuation จึงทำให้แรงซื้อจำกัดส่วนหนึ่งมาจากตลาดคาดหวังการฟื้นตัวของกำลังซื้อผู้บริโภคมากกว่านี้แต่สัญญาณยังไม่ชัดสะท้อนผ่านตัวเลขการเติบโตยอดขายของสาขาเดิมที่ล่าสุดในไตรมาสที่ 2 เริ่มแผ่วหดตัวเล็กน้อย 0.8% แม้ยอดขายรวมโดยเฉลี่ยต่อสาขาต่อวันจะยังขยับเพิ่มขึ้นก็ตามแต่เพิ่มขึ้นเพราะจำนวนสาขาเปิดใหม่ที่ยังเปิดเพิ่มได้ตามเป้าหมายนั่นเองงบดีแต่ราคายังไม่ไปไหนหลายคนอาจมองเป็นโอกาสแต่ก็ต้องดูแนวโน้มพื้นฐานส่วนสำคัญที่จะส่งผลไปยังบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรสุทธิเมื่อรวบรวมประมาณการกำไรพบว่าแนวโน้มกำไรในปีนี้และ2ปีข้างหน้าจะยังคงเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งต่อเนื่องส่วนระยะสั้นแนวโน้มในไตรมาสที่4ของปีนี้มีทิศทางสดใสขึ้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบวกกับเป็นช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวที่จะช่วยหนุนยอดขายสาขาในพื้นที่ท่องเที่ยวและรายได้จาก CPX มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น CPO วางงบลงทุนในปีนี้กว่า 12,000 ถึง 13,000 ล้านบาทตามแผนการขยายสาขาร้านเซเว่นอีเลฟเว่นปีละ700สาขาตลอดจนระบบงาน IT หลังบ้านและแท่นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนอกจากนี้โครงการซื้อหุ้นคืนนอกจากจะช่วยจำกัด downside risk ยังช่วยเพิ่ม ROE Earning per share และ Dividend per share และสะท้อนว่าในมุมมองของบริษัทปัจจุบัน valuation ไม่แพงและหากบริษัทดำเนินการซื้อหุ้นคืนครบจำนวนจะเป็น upside ต่อราคาหุ้นอีกด้วยอีกทั้งระยะสั้นได้ประโยชน์ทางอ้อมจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่งที่เป็นบวกต่อ CPX และจะส่งผ่านมายัง CPO ที่ถือหุ้นอยู่ 60%ตลอดจนช่วยทำให้กำลังซื้อโดยภาพรวมดีขึ้นขณะที่ความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า PE พบว่า CPO เทรดที่ PE ล่าสุดเพียง 15.5 เท่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวถึง 2 SD ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก IA Consensus ส่วนใหญ่ยังคงแนะซื้อหุ้น CPO และราคาที่ยังไม่ไปไหนทำให้มีอัพไซด์ที่น่าสนใจในระดับมากกว่า 30%งบดีแต่ราคายังแลกขาดหากเชื่อมั่นว่า CPO จะยังสร้างกำไรได้ตามเป้าหมายนี่อาจจะเป็นหนึ่งในจังหวะที่คุ้มค่าสำหรับการพิจารณาเข้าลงทุน